ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Street Metal นะครับวันนี้เรามีนัดกับพี่ส้มนะครับแต่ว่ารถกองของเราครั้งนี้เปลี่ยนไปนะครับถ้าเกิดใครเคยได้ดูคลิปเก่าแล้วก็เคยเอา BMW ของพี่ชายของผมเมื่อปีที่แล้วที่เราได้ทำการเปลี่ยนยาง Michelin Pilot Sport 4S นะครับก็ครบรอบ1ปีแล้วนะครับประมาณ1ปีที่เราใช้ยางนี้ในชีวิตประจำวันนะครับผมยังมีความรู้สึกว่ายางเนี่ยยังเหมือนกับวันที่เราเปลี่ยนกันไปตอนครั้งที่แล้วนะครับเหมือนแบบตอนเปลี่ยนใหม่เลยแล้วก็แก้มยางดอกยางยังคงแบบอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็เรียบหรูตามสไตล์ของมิชลินนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถคันใหม่ของพี่ส้มที่ยังไม่ได้ออกสื่อที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วก็เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางไปด้วยนะครับเลยทำให้เดี๋ยววันนี้เราจะนัดพี่ส้มไปขับรถเล่นกันแล้วก็จะมาพูดคุยรีวิวกับคันใหม่ของเขานะครับแล้วก็นอกจากนี้อยากให้เพื่อนๆดูกันจนจบคลิปนะครับเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมท้ายคลิปนะครับก็ฝากดูกันจนจบนะครับคันนี้น่าจะครบ1ปีพอดีสำหรับการเปลี่ยนยาง Michelin Pilot Sport 4S เนี่ยครับผมว่าคือยังให้ความรู้สึกเหมือนกับวันที่เราเปลี่ยนกันครั้งแรกเลยนะครับในห้องโดยสารเสียงยังเงียบอยู่เลยเราก็มาถึงกันที่ลานจัด Car and Coffee เมื่อก่อนดีกว่าเราก็จะมาพูดคุยกับพี่ส้มกันที่นี่พี่ส้มสวัสดีครับสวัสดีครับก็ส้มครับชื่อก็ฉายาทิงกี้วิงกี้ครับคาเมโลคันนี้เสร็จมานานยังครับพี่เพิ่งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะเมื่อวานเพิ่งเอาเข้าบ้านเมื่อวานนี้เลยคาเมโลเป็นรถในฝันที่สุดละตั้งแต่ที่เคยเห็นรถมานะอยากทำออกมาให้มันสำเร็จที่เป็นภาพนี้ไม่ได้ชอบที่เป็นเดิมนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าคาเมโลเอามาทำคอสตอมแบบฟิลแบบอเมริกันเจแปนิสเนี่ยภาพลักษณ์มันสวยมันสามารถแบบกลมกลืนผสมวัฒนธรรมของญี่ปุ่นกับอเมริกาได้แบงค์ว่าหน้ามันเหมือนกับอะไรเหมือนกับ S14 Pandem Boss พี่ถูกต้องที่ผ่านมาพี่มี S14 Pandem Boss ใช่ป่ะก็เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ชอบคาเมโลมากแต่พี่ยังหาคาเมโลไม่ได้ยังไม่มีเงินซื้อแล้วก็รถก็ยังหาตัวรถที่ชอบไม่ได้ก็เลยเอา S14 มาทำเป็น Pandem Boss S14 พอทำเสร็จปุ๊บใช่ป่ะสักพักพี่เจอคันนี้ก็เลยขาย S14 เพราะว่าเราได้รถที่แท้จริงของมันมาแล้วอ่ะก็เลยมาเริ่มมุ่งปั้นไอ้คันนี้ออกมาให้มันสำเร็จตามที่แบบที่เราชอบอ่ะว่าที่เรามองภาพไปว่าไฟนอลมันออกมาเป็นไงฮะแล้วตอนที่พี่ได้มาคือได้มาแค่โครงเดียวหรือว่าแบบโครงเดียวเลยด้วยตัวรถมันหลายปีมากอ่ะแบงค์มันเป็นรถเก่าที่แบบเขาอาจจะไม่ได้ผ่านการบูรณะมาทุกอย่างต้องมาบิ้วใหมดเท่ากับว่าคันนี้ที่ได้ใช้ก็คือแค่ซีอย่างเดียวมั้งทุกอย่างสั่งใหม่เกือบหมดเลยคันนี้ใช้เวลามาสักจนถึงหน้าวันนี้6 ปีครึ่งอ่ะตั้งนานมากคือรุ่นนี้เป็นคาเมโลรุ่นไหนนะพี่คาเมโลจริงๆตัวนี้มันคือ1968ความยากของมันอ่ะในการสร้างอ่ะคือตรงไหนที่ปัญหาเจอบ่อยๆแล้วปวดหัวที่สุดที่พี่มองว่ายากสุดคันนี้คือความเตี้ยฟิตเมนต์ไม่ได้ใต้ท้องไม่ได้มันเตี้ยมากกว่านี้ไม่ได้ใต้ท้องมันต่ำมากเลยคือถ้าเราดูตอนนี้ดีอ่ะชายน้ำมันลอยแต่ใต้ท้องนี่แม่งเรียบพื้นเลยนะพี่เดินทางสีสักนิดนึงทำสีเสร็จหมดแล้วพี่ไม่รู้รถพวกนี้มันต้องย่นคัสซีเพื่อต้องการใช้เตี้ยคือต้องผ่าใต้ท้องแล้วย่นคัสซีเหมือนรถกระบะต้องมีสักปีกว่าถึง2 ปีอ่ะในการปะผุเตรียมสั่งของทำสีมาสวยหรูนะแต่พอประกอบของสั่งทุกอย่างจากอเมริกาหมดนะพวกช่วงล่าง
ปีกนกของแต่งของอเมริกาหมดพอใส่ไปปุ๊บพอเตี้ยปุ๊บทุกอย่างแม่งกองพื้นเลยณตอนแรกถ้าเห็นภาพมาเมื่อก่อนตอนนั้นมีอ้วนถ่ายอยู่อ้วนโฟโต้ถ่ายที่โกดังอ่ะอันนั้นยังสตาร์ทรถไม่ได้ใช้แค่เข็นเอานะท่อก็บี้แล้วอ่ะยังไม่ได้สตาร์ทรถเลยเราพอทำอย่างนั้นปุ๊บจะรื้อทำใหม่ตั้งแต่แรกมันก็ทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่ารถมันเสร็จไปแล้วอ่ะบอดี้สีมันเสร็จสวยมาแล้วอ่ะก็เลยได้แค่แก้งานส่วนไหนที่พอจะแก้ได้เพื่อให้มันเตี้ยลงแต่ก็เตี้ยสุดแบบที่เมืองนอกทำไม่ได้สุดเลยอ่ะไม่มีบุกพรมไม่มีอะไรเครื่องเกียร์กระจกไม่มีฟิล์มพี่ต้องใจรักนะถ้าจะไม่รักแล้วไปไหนมาไหนพี่ก็ต้องคิดจะเจ้าคันนี้ไปอ่ะเพราะว่าขับก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ต้องระวังเรามาคุยกันต่อกี้เราคุยกันถึง ไม่คุยแล้วไม่เอาแล้ว เอาสิเกี้จ่ายค่าข้าวไปแล้วอะ ให้อ้วกออกเลยนะ โอเคครับยินดีคุณลมเย็นสบายนะนี่สบายแล้วมันจะฝนแล้วเนี่ยนิดเดียวเลยต้องพักหน่อยฝนมาได้เทสยางต่อเลย ได้ข่าวว่าพี่ก็เพิ่งจะไปแต่งมาล่าสุดก็คือเปลี่ยนยางทำไมพี่ถึงเลือกใช้ยางมิชลินคือการจะเปลี่ยนยางไซส์เนี้ยต้องคิดดีๆสักนิดนึงเพราะว่ายางไซส์เนี้ยราคามันสูงก็ต้องเลือกดีๆหน่อยว่าให้มันคุ้มค่ากับเงินเราจ่ายไปงวดเนี้ยศึกษามาทุกยี่ห้อแล้วที่มีในประเทศไทยที่มียางไซส์นี้นะสำหรับขอบ19หน้ากว้างขนาดนี้นะซึ่งพี่ก็ถามทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนศึกษาข้อมูลใน Google ด้วยพี่ว่ามิชลินตัว Sport 4S เนี่ยคุ้มค่าตอบโจทย์กับตัวเองที่สุดแล้วที่พี่เลือกใส่คันนี้ไซส์เท่าไหร่ข้างหน้า27535ข้างหลัง30530ขอบ19เรียกว่าสุดตารางใช่เท่าที่ลองขับมาเนี่ยก็ดีเลยอ่ะใช้งานดีมั่นใจขึ้นเยอะมันในการเข้าโค้งเปลี่ยนเลนในการขับก็กล้าเติมคันเร่งยางชุดเก่าอ่ะพี่ซื้อมานานแล้วแหละเพราะว่าต้องซื้อในการฟิตติ้งรถในการวัดโป่งในการทำสีในการเลื่อนเข้าเลื่อนออกใช่ป่ะซึ่งทำมา6 ปีแล้วอ่ะยางชุดนั้นก็แข็งไปแล้วพยายามหาข้อมูลว่าอันไหนใช้แล้วคุ้มค่าสุดก็ทุกคนก็พูดตรงกันแนะนำตรงกันว่า Parasport 4S คุ้มค่าตรงที่ว่าความนุ่มการเกาะถนนระยะเวลาในการใช้งานความคงทนในการใช้งานคืออยู่กับเราได้นานๆนะครับจ่ายเงินแล้วต้องให้มันคุ้มค่าซึ่งพอขับแล้วก็ไปตามนั้นจริงๆอย่างถ้าอันเนี้ยพี่ก็ชอบทั้งขอบยางแล้วก็ลายดอกยางพอกว้างปุ๊บอะมันดูมันโหดอะโลโก้มันดูแบบพรีเมียมดีคำว่ามิชลินนะก็ถึงแม้ว่ารถพี่อะทุกอย่างคือโมดิฟายมาไม่มีความนุ่มนวลเหลืออยู่แล้วว่าช่วงล่างก็เป็นโฟลิงบูทช่วงล่างเป็นยูเรเทนหมดมันจะเป็นความกระด้างของคาแรคเตอร์ช่วงล่างเขาครับต่อให้ตอนนี้ช่วงล่างรถพี่แข็งใช่ป่ะแต่พอใส่ยางมาเนี้ยมันก็ยางตัวเนี้ยช่วยทำให้มันนุ่มขึ้นนิดนึงอ่ะเนี่ยป่ะถ้ายิ่งเป็นรถที่แบบสแตนดาร์ดรถบ้านรถใช้งานอ่ะพี่ว่ามันจะยิ่งเห็นผลมากกว่ารถพี่ว่าการเลือกใช้ยางอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามยางที่ดีอ่ะมันจะช่วยเค้นสมรรถนะของรถที่เราโมดิฟายให้เราทำรวมถึงการเบรกในการหยุดรถด้วยมันก็จะมีความมั่นใจในการทนรถมากขึ้นเวลาที่เราเลือกซื้อยางอ่ะพิจารณาเรื่องสมรรถนะของยางด้วยยอมจ่ายเงินอาจจะแพงขึ้นนิดนึงแต่มันได้ความคุ้มค่ากลับมาพี่คิดว่าถ้าต่อไปคันต่อไปก็อาจจะก็คงคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นมิชลินนี่แหละก็ถูกใจในสมรรถนะที่จากคันนี้อยู่อย่างภายนอกเนี่ยที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้มันคัสตอมหรือว่ามีของตรงรุ่นจากอเมริกาถ้าภายนอกที่เปลี่ยนนะของแต่งมีแค่โป่งเย็บกับลิ้นหน้า
ถ้าโป่งเย็บคือปั้นเองให้ที่พี่โอกาลาด 2K ที่บางแสนอ่ะก็เอาโป่งในโทมันรุ่นนึงค่อยๆผ่ายืดมาให้มันพอดีกับล้อที่สุดแต่ว่าจะสเกลทุกอย่างสเกลก็ต้องแบบพี่ก็คอยดูตลอดอ่ะว่าสเกลควรจะออกมาตรงไหนถึงไหนเอาไหนยืดถึงไหนอะไรเงี้ยคือมันเริ่มจากล้อก่อนเพราะว่าสั่งล้อมาก็คือกว้างสุดของ S1 ขอบ 19 การให้มันแบบล้อมันใหญ่ที่สุดเหมือนที่ว่าหน้ากว้างออกมาให้มันดูออฟเซ็ตให้มันลบเยอะสุดเนี้ยแล้วค่อยปั้นโป่งเข้าหาลิ้นหน้าก็เอามาจากRocket Bunny S15 เอาแบบจากนั้นมาแล้วก็เปลี่ยนไม่ให้มันเหมือน Rocket Bunny เป๊ะๆก็คือแต่งเพิ่มให้มันเข้ากับทรงกันชนหน้า11 ลบ 50 หลัง 12 ครึ่ง ลบ 72 ก็คือสุดของ S1 Custom แล้วอันนี้เป็นคาเมโลทะเบียนแท้ทะเบียนแท้ที่เก่าแก่ของบ้านเราอ่ะก็ยอมรับว่าไม่ค่อยกล้าจะไปตัดอะไรมากหรือเปล่าว่าแต่ดูสภาพนี้ก็อาจจะไม่คงเดิมใช่ไหม มาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวแล้วมั้ง แต่ว่าการลื้อแล้วผ่าแล้วดูคัสซีมันโหดร้ายไปหน่อยไงและอันนี้สิ่งที่พี่ทำก็คือที่ทำไลฟ์บอดี้คือเปิดซุ้มแค่นั้นเองที่เหลือไม่ทำอะไรมันเลยเปิดซุ้มแค่นั้นเองแล้วสีอ่ะของพี่มันเขาเรียกสีอะไรอันนี้มันจะเทาก็ไม่เทาสีก็พี่ก็ผสมเองไงแหละก็เลือกที่มันที่สีในโทนที่พี่ชอบหัวใจของมันห้องเครื่องพี่เลือกใช้เครื่องตัวไหนยังใช้เครื่องเดิมอยู่ไหมหรือเปลี่ยนตอนแรกซื้อมาตอนที่มันเป็นโครงมาใช่ป่ะเขาติดเครื่อง UZ มาเอาออกจะไปวางเจจะไปวางอะไรมันก็ดูแบบไม่ค่อยเข้ากับหน้าตารถอ่ะโอเคของพี่เป็นอเมริกันเจแปนิสจริงเว้ยแต่เครื่องพี่รู้สึกว่าหน้าตาเงี้ยมันต้องเป็นเครื่องอเมริกันรถมันเป็นปี68แต่พี่เอา LS1 ของ Camaro ปี 2000 มาวางซึ่งเลือก LS1 ก็เพราะว่ามันยังตรง Camaro อยู่เป็น Camaro ปีใหม่แล้วก็อะไหล่มีเยอะอเมริกาเล่นเป็นขนมเลยใช่ป่ะเกียร์ออโต้เพราะว่าเกียร์ธรรมดาต้องซื้อต่างหากแล้วก็แพงมากแล้วก็รู้สึกว่าพอในวงซ้ายไม่อยากยุ่งกับเกียร์ธรรมดาเท่าไหร่เพราะว่าขับก็ลำบากแล้วรถก็กว้างแล้วกะลำบากแล้วอยากจะถ้ามันต้องพะวงในการเข้าเกียร์มันก็ลำบากใช้ชีวิตเกินไปหน่อยนึงเดิมไหมหรือโมดิฟายด้วยโมดิฟายถ้าเสียงเดิมมันก็จะสุภาพเรียบร้อยกว่านี้นะแบงค์อันนี้พี่ก็สั่งเขาเรียกว่าสเตจ3ของ NA เขาครับแคมก็300 กว่าสปริงวาล์วลิทเนอร์วาล์วข้างบนชุดฝาเปลี่ยนใหม่หมดท่อ ID เปลี่ยนเป็นท่อ ID ก็ของแต่งแล้วลิ้นปีกผีเสื้อก็ใหญ่ขึ้นกล่องใช้ของลิงก์อาจารย์อุบเป็นคนจูนมันต้องมีกล่องคุมเกียร์เพิ่มต่างหากก็ต้องสั่งกล่องคุมเกียร์อันนี้มีกล่องคุมเกียร์คอยจูนต่างหากอีกอันหนึ่งซึ่งสามารถปรับละเอียดได้ตามรอบเกียร์เลยว่าจะปรับเปลี่ยนเกียร์ตอนกี่รอบหรือว่าอะไรยังไงนะแต่ว่าพี่อุบคนจูนก็บอกว่าแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขาความแรงทำมามันก็ส่วนตัวพี่โอเคทำมาก็ไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพอะแต่คันนี้ที่โมเพราะว่าต้องการเสียงแค่นั้นเลยรถอเมริกันมันต้องแบบพึมพำอะโวยวายดูแบบที่โก้หน่อยอะเกเรฮะทำเพื่อให้เข้ากับรูปลักษณ์รถไม่ได้ต้องการเรื่อง performance หรือว่าความแรงอะไรเท่าไหร่คือจากที่เราดูแล้วเราลองนั่งกันเมื่อกี้ที่มานี่เป็นไงชอบไหมค่อนข้างร้อนเลยทำไมจะขอบอกคนชมหน่อยได้ไหมนั่งมาอยู่แป๊บนึงพี่น้ำมันหมดไงขอเติมน้ำมันแป๊บเดียวหันมาทีไอ้แบงค์หนีแล้วเปลี่ยนคันเราก็มันไปเข้าเซเว่นหรือเปล่าไม่ใช่มันหนีไปนั่งคันอื่นเราก็ยืนรอเมื่อไหร่แบงค์จะมาวะไม่มันหนีเราไปแล้วไม่ไหวร้อนก็ต้องการให้เป็นรถคอสตอมแบบโอสคูลแบบฟิลแบบดิบๆอะเลยให้อยากให้ภายในมันดิบทั้งหมดเลยฟีลแบบรถแข่งก็หาเรฟเฟอเรนซ์จากเมืองนอกว่ารถคอสตอมรถโชว์เขาทำอะไรยังไงกันก็ทำตามนั้นเลยครับเพราะว่าไม่ได้คิดว่าขับใช้งานชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะถ้าก็คือจะใส่ไอเดียให้มันเต็มที่คันนี้ก็คือโชว์ไอเดียอย่างเดียวว่าทุกอย่างที่คิดได้ก็คือใส่รถคันนี้หมดอะอย่าไปฟีลแบบดิบๆข้างบนนี่คือของเดิมหรือว่าแผงนวมคือของเดิมเกรดที่เป็นมีเนียมเนี่ยเป็นของออโตมิเตอร์ยกเซตเลยที่จำไม่ได้จะเป็นของคาเมโลหรือคาเมโลปีใหม่หรือไฟเบิร์ดสักตัวพี่จำไม่ได้ว่าของอะไรเพราะมันซื้อไปนานแล้วส่วนที่เห็นแผงข้างงานมีเนียมก็เป็นของอารูชิตคันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์ของแต่งโลค่าของอเมริกาก็ให้มันดูดิบๆส่วนเบาะก็เย็บ
หุ้มผ้าเองเลือกผ้าเองเหมือนเดิมถอดมาจากรถคันที่ผ่านๆมาแล้วก็ย้ายมาใส่คันนี้เป็นเบาะที่รักที่สุดที่ชอบมากเดินเลือกผ้าเองตารางเมตรละ400อันนี้แพงหน่อยที่ผ่านมาตารางเมตรละ140 บาทอันนี้ตารางเมตร400 บาทเป็นหนังลูกวัวโลบาก็คือพิพาทปีชาแต่ตอนแรกโปรเจกต์ต้องการเตี้ยไงเดินท่ออยู่ในห้องโดยสารเว้ยท่อเสียหม้อพังในห้องโดยสารถ้าเราถ่ายจะมีข้างหลังมีตีแผ่นปิดเพื่อความเรียบร้อยอ่ะวันนี้ร้อนแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้ร้อนหนักกว่านี้ท่อเสียเดินอยู่ข้างในห้องโดยสารแล้วท่อยิงออกข้างอ่ะมีร้อนกว่านี้อีกเหรอโอ้โหแต่ยอมรับว่าเข้ากับรถแล้วก็สวยมากคือเอาจริงๆถ้าส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบรถฟิลประมาณนี้แล้วถือว่าพอทำคันนี้ที่ปั้นมาระยะเวลา6 ปีเนี่ยภาพเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมสวยเหมือนอย่างที่ตัวเองวาดภาพไว้เป๊ะอ๋ออันนี้ลืมบอกไฟท้ายคาเมโร่จะไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้นะไฟท้ายคาเมโร่เดิมจะเป็นแบบยาว2 ฝั่งแยกกันอันนี้เอาไฟท้ายของคาเมโร่ปี70จะเป็นไฟท้ายกลมไฟหน้าเดิมๆคือ7 นิ้วพี่ก็หาสีมาให้มันดูเหมือนกับเป็นแมวอ่ะฝั่งหนึ่งสีเหลืองฝั่งหนึ่งสีฟ้าได้ทำเวทบาลานซ์ของพี่วีบโลบาที่ทำรถแข่งครับขึ้นเวทบาลานซ์มาเวทบาลานซ์เหมือนกับรถแดกเลยก็ที่ผมบอกว่าถ้าพี่เป็นทวินเทอร์โบจะเหมาะมากพูดอีกครั้งหนึ่งขอสปอนเซอร์แล้วเข้ามาดูภายในก็ไล่เรียงไปเลยเนี่ยอันนี้ก็ทางอารูชีตจัดการให้ก็คือตีแผงเพิ่มความดิบผมอยากรู้มากเลยอันนี้คือของเดิมหรือว่าตีขึ้นใหม่เป็นงานที่สั่งมาเพิ่มอเมริกาเหมือนกันใช่ไปก็ชุดมือเหมือนที่มันดูแบบคลาสสิกวินเทจหน่อยแต่ก็คือมันจะไม่ใช่มือเหมือนเดิมนะเป็นของแต่งแล้วเป็นของแต่งแล้วใช่ไหมเป็นของแต่งอ๋อแต่ก็เบิร์นี่ก็เบิร์ไหนอันเนี้ยเหรอตัวสครับเพจนี่ก็เบิร์สวิตช์คอนโทรลปรับระบบไฟก็เบิกมาเปิดแต่ละอย่างคือธรรมดาส่วนใหญ่เราเห็นเป็นแบบเรียงกันยาวๆใช่ป่ะเป็นสวิตช์ใช่ป่ะเป็นสับสวิตช์ใช่ป่ะอันนี้ก็ดูล้ำหน่อยโมโม่เฮลิเทจจริงๆตัวเนี้ยเมื่อก่อนมันเลิกผลิตไปนานแล้วนี่เขาเพิ่งกลับมาผลิตใหม่จับพวงมาลัยนี่มีความสุขอ่ะพี่ชอบพวงมาลัยที่มันเป็นลายไม้เว้ยทุกคันเป็นลายไม้หมดเลยสังเกตดิอันนี้ก็จะคอนทราสต์กับภายในนิดนึงมีไม้เป็นชิ้นเดียวที่เหลือก็จะเป็นมีเนียมกับเหล็กคอก็เป็นบิลเลตแต่คอเท่มากเลยอ่ะอันนี้สั่งจากนู่นอีกป่ะเนี่ยหรือว่าที่บ้านครับบ้านเราอันนี้งานบ้านเราครับพี่วีบโลบาเนี่ยแหละคือถ้ามองมันผ่านก็คิดว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะเนี่ยใช่เขาดีไซน์มาเหมือนกับเกียร์แมนนวลซึ่งไอโลคาเป็นยี่ห้อดังของอเมริกามากนะทรงคันเกียร์เขามีหลายแบบนะอันนี้คือทรงที่มันสั้นสุดที่คันนี้มันดูต่างจากคันอื่นเขาอะไอดีอะธรรมดาไอซ์วันจะเป็นพาดไปพาดมาเหมือนกับเป็นกล้วยอะนี่ก็เปลี่ยนเป็นท่อไอดีแต่งหน้ากับลิ้นปีกสีเสื้อใหญ่100เท่าไหร่มิลจะไม่ได้แล้วเฮดเดอร์ตอนแรกสั่งอเมริกามาใส่ก็ไม่ได้ติดไปหมดก็ต้องมาเฮดเดอร์บ้านเราตัดต่อบ้านเราหมดสั่งมาแต่อย่างนี้แบบคือผิดสเปคไปหมดมันสำหรับสเปคสแตนดาร์ดไงเนี่ยหรอป่ะสุดท้ายไปมาพอมาเทียบกันนะงานบ้านเราสวยกว่าอเมริกาพูดจริงแล้วสุดท้ายพี่รู้หรือเปล่าว่ายางของมิชลินเนี่ยเขามีพรีเมียมทัชด้วยนะอะไรวะทัชอะไรวะนี่ไงเขาเป็นกำมะหยี่ตรงนี้เพิ่มความแบบพรีเมียมเห็นนะสังเกตดูพี่รู้ปะเนี่ยวิบวับเนี่ยเหรอพี่เปลี่ยนยางมาพี่รู้หรือเปล่าเนี่ยเหรอเนี่ยแหละเป็นกำมะหยี่เท็กเจอร์นี่เหรอเท็กเจอร์เนี่ยพรีเมียมทัชฟุ้งฟิ้งอันนี้นะใช่ครับผมเนี่ยพี่สิ่งที่พี่ชอบคือตรงช่วงเนี้ยมันดูแบบพรีเมียมอ่ะหน้ายางอ่ะเราลองถ่ายไปช่วงหลังป่ะพอยิ่งกว้างมันดูยิ่งโหดแล้วอย่างกับลายดอกยางเขาอะคือรถพี่ส้มนะครับล้อเขาค่อนข้างจะเห็นดอกยางแบบเต็มเม็ดยิ่งถ้ามองจากด้านหลังจะเห็นดอกยางชัดมากครับจากที่เราได้ลองนั่งรถพี่ส้มมาต้องบอกเลยว่าเท่มากๆครับคนมองทั้งถนนแต่ก็แอบร้อนนิดนึงด้วยไม่มีฟิล์มด้วยแหละครับก็เลยทำให้แบบว่าไอร้อนทุกอย่างเข้ามาเต็มแต่ว่าจากที่เปลี่ยนยางมานะครับอย่างที่บอกครับคือได้ความนุ่มนวลจากจริงๆปกติรถพวกนี้จะแข็งกระด้างนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้แข็งกระด้างจนขับไม่ได้ครับเพราะว่าที่คุยกับพี่ส้มก็บอกว่าก่อนหน้านี้ยิ่งกว่านี้เยอะแบงค์อะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าพอยิ่งอยู่อู่จอดนานๆยางมันแข็งพอยางแข็งเจอช่วงล่างฟิลรถคัสตอมแบบนี้ทำให้ยิ่งแบบกระด้างและขับแทบไม่ได้เลยครับแต่คือที่เรานั่งกันมาเมื่อกี้
ถือว่าสบายนะครับไม่ได้แบบเด้งจนหูบางคือรถนึกออกไหมถ้ารถที่ทำแบบโฟลิงหรือทำอะไรหนักๆแบบเนี้ยมันจะสถานแบบไส้แทบจะออกมาอยู่แล้วครับแต่คืออันนี้ยังถือว่านุ่มอยู่เรื่องดอกยางพอคือจากที่รถของพี่ชายผมเปลี่ยนเป็นรถยุโรปเนี่ยมันก็จะได้ความหรูหราใช่ไหมครับซึ่งเป็นลายเดียวกันเลยนะแต่กลับกันครับพอเวลาไปใส่ในรถคัสตอมอเมริกันคัสตอมแบบพี่ส้มกลับกลายว่ารถดูดุดันแล้วก็ดูโหดนะครับเข้ากับสไตล์รถอเมริกันมากยิ่งถ้าเรามองจากมุมหลังอย่างที่บอกไปจะดูโหดมากครับเพราะว่ายางของพี่ส้มเนี่ยไซส์ใหญ่แล้วก็ล้อคือค่อนข้างใหญ่เราเนี่ยลงทุนกับการทำรถแพงๆแล้วก็ทำรถแรงเนี่ยยางเป็นส่วนสำคัญในการที่เราเลือกใส่ให้กับรถนะครับคือดอกยางเนี่ยพอสวยๆใช่ไหมดอกยางแก้มยางสวยๆเนี่ยเราเอามาใส่กับรถเราเนี่ยมันก็เหมือนเป็นของแต่ง1ชิ้นนะครับที่พอใส่จะทำให้รถดูดีขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เรียกว่าเป็นองค์ประกอบหลักครับนอกจากสมรรถนะแล้วเราได้เรื่องความสวยงามด้วยบางคันก็อย่างพี่ส้มเนี่ยเขาเน้นเรื่องความสวยงามเป็นหลักด้วยนะครับพอเจอดอกยางกับแก้มแบบนี้เขาก็ค่อนข้างจะแฮปปี้นะครับก็ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับนอกจากจะแต่งรถแล้วก็ทำเครื่องแล้วก็เลือกยางดีๆถึงแม้ว่าราคาจะสูงหน่อยแต่ผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับเราก็มีกิจกรรมมาให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Street Metal นะครับเพียงลงทะเบียนผ่านลิงก์ที่จะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับในช่อง Description ก็ได้รับส่วนลด 1,000 บาทไปเลยเมื่อเปลี่ยนยางมิชลิน 4 เส้นกับร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการจำนวน 400 รางวัลไม่รวมยางมิชลิน XCD2 สงวนสิทธิ์ให้ผู้ร่วมกิจกรรมที่ทำถูกต้องครบตามกติกาเท่านั้นนะครับทางมิชลินจะส่งส่วนลดและรายละเอียดให้ผู้โชคดีผ่านทาง SMS หลังจบกิจกรรมส่วนลดยางสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับก็เดี๋ยวทางเงื่อนไขผมจะใส่ไว้ในช่อง description เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้ววันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมรถคัสตอมอีก1คันของพี่ส้มนะครับเป็นแนวทางเผื่อใครที่สนใจการคัสตอมแบบนี้ก็ลองปรึกษาพี่ส้มได้หรือก็ดูคันนี้เป็นแนวทางยังไงวันนี้เราน่าจะขอตัวกลับบ้านอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Street Metal ด้วยนะครับครั้งหน้าผมจะพาไปชมรถอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยละกันวันนี้ขอตัวกลับบ้านไม่ไหวแล้วครับร้อนSnap a nigga shit. You know what I'm saying?